ก็ที่38จริงนะ38นั่นแหละที่38ไปเรื่องเวลาก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนอีกแล้วรอบปลอดภัยโปรดอย่าคิดว่าหรือพูดอะไรไม่ได้คือส่วนในอำนาจตัวรถขณะขบวนรถนี้ถ้าอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะมีสติก็ต้องใช้สติjangan hati dulu deh tangkap gini deh ini kan mana nih ya